โตมาแบบพี่คนโตก็ถูกฝากความหวังไว้เนาะโตขึ้นมาต้องสืบทอดอำนาจเขานะอะไรแบบนี้จุดพลิกผันน่าจะเป็นตำรวจแม่งเห็นแค่ลางๆว่ามีคนเข้ามาแล้วรู้ว่าใครเป็นคนเข้ามากล้องวงจรปิดจากนู้นนะเห็นไกลๆว่าเป็นคนในนี้สรุปสุดท้ายเรามารู้ว่าแค่ไปช่วยดูแต่ดันทะลึ่งไปถ่ายรูปมาแอคอาร์ตว่าทำให้อยู่นะอะไรแบบนี้แล้วก็ทิ้งงานไว้ไม่เสร็จแล้วผมก็ให้คนมาประเมินนี่ก็โดนอีกประมาณ 400,000เรื่องราวของแม่ผมมันเกิดจากหมอที่โรงพยาบาลถ้าผมพูดเนี่ยวงการแพทย์เสียหายสวัสดีครับอ้วนจูเนอร์ครับก็โตมาแบบพี่คนโตดิ้นรนหน่อยแล้วก็เป็นความหวังของพ่อแม่นิดนึงอะไรแบบนี้ก็ถูกฝากความหวังไว้เนาะพ่อทำอิเล็กทรอนิกส์โตขึ้นมาต้องสืบทอดอำนาจเขานะอะไรแบบนี้ก็ส่งไปเรียนเราก็โดดเรียนหนีเรียนเพราะว่าเราไม่ได้ชอบทางนั้นไปเล่นรถมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ไม่ได้อยู่ในกรอบเขาอะไรแบบนี้เขาเหมือนเขาคิดแล้วว่ากิจการที่เขาทำมันดีมันมีแบบนู้นแบบนี้รองรับในอนาคตคือถ้าเราย้อนกลับไปสัก20 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยยังไงคนก็ต้องดูทีวีมึงต้องเดินทางนี้แหละอยู่ได้แน่นอนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ากลับมา20 ปีเนี้ยทีวีคนไม่ค่อยดูแล้วทีวีจากราคาเครื่องเป็นหมื่นตอนนี้ 2,000 3,000พอถึงปัจจุบันเนี้ยอาชีพนี้ก็หายไปเยอะเพราะว่าคนเวลาเสียปุ๊บเขาเลือกที่จะซื้อใหม่มันถูกกว่าซ่อมอะไรแบบเนี้ยทำไมถึงมาทางจูเนอร์จริงๆแล้วก็ตอนที่เขาส่งไปเรียนไฟฟ้าพวกอะไรพวกนี้แหละเราก็เลยโดดเรียนต่างๆแล้วก็ไปแอบซื้อมอเตอร์ไซค์ไปเล่นมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ก็ไปแว้นนั่นแหละแต่เราไม่ใช่เด็กแว้นนะแต่ว่าเราเอารถไปแบบไปเทสกับเขาอะไรพวกนี้แต่จริงไม่ดีหรอกเรากลับมาตอนนั้นเราขี่รถแล้วมันมีอุบัติเหตุก็คือมอเตอร์ไซค์ชนกันอยู่แล้วไฟมันไม่มีมองไม่เห็นมันเป็นช่วงทางโค้งมาปุ๊บแล้วผมก็เสยเขาเข้าไปแล้วก็ล้มพอล้มเสร็จปุ๊บลุกไม่ได้เลยไม่มีแผลไม่ได้นิดเดียวแต่ว่าลุกไม่ได้โทรบอกพ่อก็พาไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเอ็นขาดเนี่ยผมเพิ่งได้ผ่าปีที่แล้วนี่เองเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงตอนนั้นจะผ่า100,000 กว่าไม่มีตังค์แต่พอมาผ่าตอนนี้เราปล่อยไว้นานเนี่ยโดนไปอันนี้โดนไปประมาณ500,000 กว่าบาทอันนี้หมดเยอะเพราะว่ามันขาดเยอะไม่ได้ขาดนิดเดียวหมอน่าจะวินิจฉัยผิดตอนนั้นว่าขาดเส้นเดียวก็เลยเป็นจุดที่พอขาเจ็บเราก็ขย่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วเรากลัวแล้วก็เลยไปหาดูรถเก่งแล้วก็ซื้อรถเก่งคันแรกก็เป็น Civic EF ยาวเลยแล้วก็เปลี่ยนจากรถเก่งไปเรื่อยๆแล้วก็เลยซื้อกระบะคันแรกเชฟ6 เกียร์ที่เริ่มเป็นจูเนอร์เพราะเชฟ6 เกียร์คันแรกในแก๊งเลยเราก็หาที่ทำไม่มีใครทำได้คราวนี้เพื่อนเขาไปเปิดบินโปรสปีดไว้เราก็ให้เพื่อนติดตั้งให้พอติดตั้งแล้วมันไม่จบรถมันออกมาได้ไม่นานมันก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่แมทยังไม่เข้ากันเราก็ไปเจอกล่องยี่ห้อนึงโนเนมเลยเราก็บอกว่ามันจะจบกับเชฟ6 เกียร์ได้ไหมพี่ในเมื่อมีแบรนด์ยังจบไม่ได้แล้วโนเนมจะจบได้ไหมเขาก็พูดตรงๆว่าก็ต้องลองอะไรแบบนี้เราก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวผมลองขายกล่องก่อนแล้วกันวันหนึ่งเราขายไม่ได้เราเสี้ยนเราขอตังค์แม่ก็ไปเปิดบินตอนนั้นน่าจะ10,000 กว่าบาทมั้งแล้วก็ไปให้เขาสอนติดตั้งอะไรแบบนี้สรุปมาจูนแม่งจบได้พอหลังจากอันนั้นจบได้ปุ๊บเราก็เลยเริ่มไปตามหาแบบตามกลุ่มต่างๆตามอะไรแบบนี้พอไปได้ลูกค้าคนแรกมามันก็มีคนที่2คนที่3จากแบรนด์นึงเราก็ไปเปิดอีกแบรนด์นึงแล้วก็ไปเปิดแบรนด์ใหญ่ๆทุกยี่ห้อเลยทำริมถนนเลยนะคือบ้านผมเนี่ยติดกับถนนจุดพลิกผันน่าจะเป็นตำรวจก็คือเขาห้ามจอดข้างทางไงตำรวจเขาก็บอกว่าเฮ้ยขยับหน่อยอะไรแบบนี้เราก็จะคอยเข็นหนีขยับเส้นแดงเส้นอะไรแบบนี้ขยับไปขยับมาแต่คราวนี้พอบางทีเราเริ่มไปเปิดบินกล่องใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่สายไฟแค่ 5-6 เส้นแล้วมันเป็น 10-20 เส้นพอเวลาเขามาไล่ทีนึงเราประกอบไม่ทันแล้วเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องหาแล้วไปเจอที่อยู่ที่นึงที่ปั๊มอย่างเงี้ยตอนนั้นก็มีแค่พัดลมกับแม่แรงตัวนึงแล้วก็ประแจกล่องนึงไปทาสีทาอะไรเองหมดเลยเพราะว่าประหยัดต้นทุนไงเป็นห้องสี่เหลี่ยม4x4 เมตรนี่แหละมั้งหรือ 5x5 เมตรนี่แหละแล้วก็เอาพวกไวนิลมาติดให้ดูเป็นร้านอะไรแบบนี้แล้วก็ให้ลูกค้ามาจอดทำมันก็เริ่มจากมาทีละคัน2 คันคราวนี้ก็เต็มลานแล้วตำรวจมาจากตำรวจไล่ที่ช่วงแรกๆก็รู้สึกโกรธนะพูดตรงๆทุกวันนี้คือถ้าเห็นใครที่โดนคำถามนี้แล้วเขาขึ้นเรารู้สึกแบบเราปงแล้วเพราะว่าไอคนที่เขาพิมพ์แบบนี้คือเขาน่าจะเกิดไม่ทันคือผมไม่ได้ทำรถแข่งแบบแข่งจ๋าแต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเข้ามาใหม่ๆเราก็อยากพิสูจน์ตัวตนเราก็ไปทำทุกวันนอนแม่งตี 4อย่างเงี้ยแล้วผมนอนในร้านเลยนะห้องแค่นั้นเก็บของแล้วก็เปิดประตูมาเนี่ยลูกค้าแม่งนั่งรอแล้วเราต้องมาอยู่แบบวนกับชีวิตอย่างเงี้ยแม่งรู้สึกว่าแบบถ้าไม่เปลี่ยนก็แย่แน่นอนเหตุผลที่เลิกเลยก็คือจะไปแข่งงานนึงเสร็จปุ๊บเวลาเราอีกนิดเดียวมันจะลง10มั้งถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะ11หน่อยๆคือเราอยากเห็นเลข10หรืออะไรแบบเนี้ยก็เลยไปถอด
ปั๊ม power ออกแล้วเอาไปตั้งศูนย์แล้วก็ให้พวกไปเอารถให้หน่อยเสร็จปุ๊บมันไม่รู้มันไปขับอีท่าไหนความระยะทางจากที่นั่นมาหาผมห่างกันไม่ถึง2กิโลถ้ามันมาถึงผมก็พร้อมจะไปสนามแล้วคือกลายเป็นว่าเงินทุกบาทที่หามาเนี่ยอยู่ในรถคันนั้นหมดแล้วแม่งคว่ำเนี่ยแม่งเศร้าเลยอันนี้คือเหตุผลที่เลิกทำรถแข่งคือผมก็ยังมองอยู่ถ้าผมทำวันนั้นอยู่ผมอาจจะยังไม่มีวันนี้อาจจะแรงไปแล้วอาจจะไปด้านความแรงไปเลยอาจจะไม่มีวันนี้หรืออาจจะแรงไปด้วยแล้วมีใหญ่กว่านี้ผมไม่รู้แต่อันนั้นคือจุดพลิกผันที่ทำให้ผมเลิกเลยแหละแต่จริงไม่ได้เลิกสนิทหรอกทำงานหาเงินเพื่อจะไปซ่อมมันนั่นแหละมีความกระเสือกกระสนอยู่แต่มันก็ได้เจอรถลูกค้าทุกสเต็ปบ่อยๆทุกวันพอเรามาทำงานปุ๊บลูกค้ายิ่งอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบเจอทุกรูปแบบเราก็เลยไม่ค่อยไปทวินหามาแล้วมันก็เลยค่อยๆละลายหายไปอะไรแบบนี้สนุกกับรถลูกค้ามากกว่าเงินก็ไม่ต้องเสียเว้ยแล้วได้ทำเหมือนกันเว้ยแล้วเวลาอยากแรงไม่ก็อยากแค่แป๊บเดียวมันไม่มีใครแบบสมมติพี่ดูหนังโป๊พี่จะดูทั้งวันเปล่าไม่ทั้งวันหรอกพี่ดูแค่นั่นแหละประมาณนั้นแหละอารมณ์เดียวกันมันแค่แวบมันก็เลยห่างหายไปก็เลยทุกวันนี้พอเห็นคนพูดอย่างนั้นปุ๊บก็เลยรู้สึกเฉยไม่ได้มีความคิดแบบว่าจะต้องมาโชว์เหนือโชว์เทพไม่เอาประมาณนั้นผมโดนบิดตั้งแต่อู่กลางแล้วมันประมาณหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยแหละมั้งแล้วเราตอนนั้นเราสร้างแค่หลังคาแค่แนวเดียวรถจอดได้ประมาณ3คันมันก็เริ่มเยอะขึ้นพอเยอะขึ้นปุ๊บก็มีปัญหาเรื่องโดนด่าที่จอดไม่พอเราก็เลยต้องไปจอดข้างนอกเราก็ต้องจะแก้ยังไงได้วะเราก็ไปทำแอปหมดไปเป็นแสนเลยเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าระหว่างที่รออยู่เนี่ยใกล้ถึงคิวหรือยังอะไรแบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ลูกค้าก็ยังรออยู่แล้วระหว่างนั้นเราก็มาหาที่หาทางรอก็เลยมาได้ที่นี่ตอนนั้นตรงนี้มันยังไม่น่าทำอะไรเลยเพราะว่าในซอยเนี่ยมันเป็นป่าหมดเลยตรงนี้ที่มันถูกหน่อยเพราะว่ามันมีคนลมยาตายในรถคนมันก็เลยกลัวกันตอนที่ผมมาซื้อผมไม่รู้แต่ตอนนั้นผมยังกลัวผีอยู่ไม่รู้มันจะเป็นตรงนี้เลยปากซอยนี้เลยเราก็ดูว่าทำไมในซอยนี้สารพระภูมิเยอะจังวะเราก็ก็มันก็ปกติมั้งที่ล้างๆคนก็เอานู่นเอานี่มาทิ้งแล้วเราก็เห็นตรงเนี้ยมันปักขายอยู่ก็เลยลองโทรไปติดต่อดูมันก็10 กว่าล้านเราก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าได้เท่านู้นเท่านี้ถ้าโอเคก็โอเคถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้มีตังค์แล้วก็ไม่ได้รีบดันทะลึ่งโอเคก็เลยซื้อตรงนี้แล้วก็มาสำรวจดูก็ต้องถมที่อีกนี่หว่าถมที่ก็อีกเป็นล้านเลยพอถมเสร็จปุ๊บก็ไปหาก่อสร้างก็ไปเจอไอ้คนนี้มาเพราะว่าคนนี้เขาไปทำบ้านให้รุ่นพี่ในวงการถ้าพูดชื่อไปนี้รู้จักกันทุกคนมีเฟรมที่แรงเลยเขามีโปรไฟล์ว่าไปทำให้บ้านพี่คนนี้อยู่พอเราเห็นโปรไฟล์เขาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะได้ว่ะก็เลยติดต่อดูพอติดต่อเสร็จปุ๊บมาให้มาเสนอราคาส่วนมากคนจะบอกว่าไอ้ที่โดนบิดโดนโกงเนี่ยคือเอาราคาถูกไงแต่ผมไม่ได้เอาราคาถูกผมไม่ได้เทียบราคาใครเลยผมไปดูมาว่าอย่างสมมติคาเฟ่แบบนี้เขาตีมาตอนนั้นประมาณ1.7 ล้านผมก็ไปดูมาว่าถ้าเราเป็นน็อกดาวน์ไซส์เดียวกันเลยนะแม่งตกประมาณ 7-8 แสนแล้วโอเคเพิ่มอีก1 ล้านเป็นคาเฟ่ไม่แพงเว้ยโกดังสำเร็จรูปสมมตินะเขาตีมาประมาณ3 ล้านแต่อันนี้เราเอาโครงสร้างแบบอีกแบบนึง8-9 ล้านนะโอเคไม่แพงเราเปรียบเทียบแบบนี้มากกว่าเบ็ดเสร็จรวมๆไม่ถึง20เว้ยเป็นหนี้ทีเดียวเราก็โอเคสรุปสุดท้ายเรามารู้ว่าเขาไม่ได้ไปทำให้พี่คนนั้นที่อยู่ในวงการรถเนี่ยไม่ได้ทำให้แค่ไปช่วยดูบางเคสแต่ดันทะลึ่งไปถ่ายรูปมาแอคอาร์ตว่าเหมือนว่าทำให้อยู่นะอะไรแบบนี้แต่ที่ไหนได้แค่ไปช่วยดูไปช่วยคุมแต่ไปเคลมว่าทั้งหมดก็คือของเขาอะไรประมาณนี้ในความคิดผมนะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่หว่าก็เลยโดนไปพอโดนไปเสร็จนี่โดนหนักก็คือเราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นว่าสร้างมันต้องอะไรยังไงแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านบ้านแล้วตอนนั้นเราก็อายุแค่20กว่าหรือ30เนี่ยแหละจำไม่ได้เราก็แบบเราจะต้องรู้ลึกอะไรขนาดนั้นวะมันไม่ใช่มีเงินสร้างก็จบเลยเหรอวะแล้วเราก็ไม่ได้สร้างแบบว่าหลังเล็กๆแล้วโดนเราสร้างใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นใครเขาก็ไม่น่าจะทำเราหรือเปล่าแบบนี้เราก็คิดแต่พอมารู้ถึงทุกวันนี้ก็คือเงินไม่เข้าใครออกใครตอนแรกเราก็ยังให้โอกาสเขานะเรายังให้โอกาสเขามาคุยหน่อยทำไมงานไม่เดินอะไรแบบนี้พอมาคุยเสร็จปุ๊บก็มีมาขอเพิ่มอีกว่าเดี๋ยวจะเทพื้นให้ก่อนผมบอกให้เทพื้นรอบๆก่อนเขาก็ขอไปอีกเบ็ดเสร็จ500,000 200,000 100,000 เป็น900,000ก็ไม่ได้เทพื้นเหมือนเดิมก็หายไปเลยผมก็เอาเรื่องอันเนี้ยตามหาทนายก็ไปโดนทนายบิดอีกซึ่งหลายๆคนก็แนะนำทนายคนนู้นคนนี้แต่ว่าทนายแต่ละคนเขาจะเป็นทนายอย่างเดียวเหมือนว่าถ้าจะฟ้องก็ต้องหาคนมาประเมินก่อนแต่ไอ้คนเนี้ยมันดันทักมาเสนอตัวว่าเขาเป็นวิศวกรด้วยแล้วก็เป็นมีทีมทนายกฎหมายของบริษัทด้วยอะไรแบบนี้เราก็เลยดีเว้ยไม่ต้องวุ่นวายเขาจะได้แบบว่ามาประเมินดูแล้วก็ได้ทำเรื่องทีเดียวว่าต้องฟ้องอะไรบ้างสรุปสุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยทนายก็เอาเงินไปก่อน 50,000 กว่าบาท 60,000ก็ล่าสุดก็ผมเพิ่งรู้ตัวว่าสรุปว่าไม่น่าจะได้เรื่องแล้วก็เลยมีทนายคนนึงเขาอาสาเขาก็เลยทำเอกสารให้แล้วก็ส่งไปให้แล้วส่งไปให้ผู้รับเหมาแรกแล้วก็ส่งไปให้ทนายแล้วว่าให้แจงมาว่าได้ทำอะไรไปยังไงบ้างถ้าไม่แจงผมก็ดำเนินการต่อไปแบบนี้มันก็เลยไอ้คนแรกก็เลยยังไม่โดนเพราะติดไอ้ทนายคนที่2เนี่ยแหละแล้วก็
เนี่ยพอพี่คนนี้เขาเริ่มมาทำเสร็จปุ๊บก็มีบิวอินมาเสนองานในอาคารอู่นั่นแหละเขาก็มาเสนอไว้ประมาณ 600,000 ผมก็นั่งคิดอยู่จะเสียตังค์ดีไหมวะแบบเนี้ยสรุปสุดท้ายไปก็ทำเถอะอะไรเนี้ยพอทำไปเสร็จปุ๊บเขาไปทำหลังอื่นด้วยแต่หลังอื่นน่ะคุยกับเราว่าตรงนู้นไม่จบนะแต่ของเรามันก็งานเดินเรื่อยๆแบบนี้ไงแต่เรามารู้ทีหลังว่าที่งานมันเดินเรื่อยๆได้เพราะว่าเขาว่ามาของานตรงคาเฟ่ไปอีกประมาณ 700,000 คือของานตัวนี้ไปเพื่อเบิกเงินตัวนี้แล้วก็มาทำตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันก็เลยเดินอยู่พอเดินไปปุ๊บเราก็ผมก็ไม่เห็นติดปัญหานะยังเดินอยู่อะไรแบบนี้พอตัวนี้เริ่มใกล้จะเสร็จปุ๊บไอ้ดูไม่เสร็จก็เลยไปเลยนี่ก็โดนอีกหลายแสนอยู่เพราะว่าเบิกเงินครบแล้วมียืมเงินเพิ่มอีกยืมเงินอีก 50,000 แล้วก็มีมาหลอกให้ไปซื้อแอร์อีก3-4 หมื่นอะไรแบบนี้แล้วก็ทิ้งงานไว้ไม่เสร็จแล้วผมก็ให้คนมาประเมินนี่ก็โดนอีกประมาณ 400,000 ต้องมาเก็บภายหลังอีก 400,000 เพื่อทำบิลให้เสร็จนี่บิลก็จะเสร็จแล้วเหลือแค่เก็บไม่กี่วันก็เรียบร้อยแล้วต้องฟ้องบิลคนนี้อีกคนนึงมีข่าวว่าโดนตัดสายไฟด้วยคือพออู่มันเสร็จช้าแล้วมันก็ไม่มีคนเฝ้าใช่ไหมแม่งอยู่ข้างในเนี้ยประมาณ10 เส้นมั้งท่อนึงอ่ะแล้วมันเป็นสายทองแดงไงมันก็ราคาแพงแล้วแม่งต้องเดินยาว100 เมตรแล้ว8 เส้นอ่ะคูณ100 เมตรไปก็800 เมตรแล้วตอนที่มันตัดไปอ่ะคือเขาเดินตรงกลางไว้แล้วก็เหลือหัวไปจ้ำเหลือท้ายไปจ้ำบ้างใช่ไหมแม่งมาตัดหัวไปปุ๊บไปประมาณ30 เมตร30 เมตรเนี่ยก็ต้องคูณ8 ท่อนไปอีกนะแล้วสายพวกนี้มันต่อไม่ได้เหมือนสายไฟบ้านเนี่ยจริงๆมันไม่ควรต่อทำยังไงดีวะเนี่ยทีเนี้ยก็กะว่าเดี๋ยวดึงย่นกลับมาทั้งหมดเลยมันดึงยากนะไอเราพูดเหมือนง่ายว่าดึงได้แต่มันเส้นมันใหญ่มันดึงยากมากพอจะไปดึงปุ๊บไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็โดนตัดนี่หว่าโดนหน้าหลังเลยสรุปก็เลยต้องพอดึงมาเสร็จปุ๊บแม่งสั้นเหลืออยู่แค่ตรงเนี้ยก็เลยต้องซื้อใหม่อีกทั้งชุดโหหมดไปหลายแสนไอ้ไฟเนี่ยตอนนั้นผมยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดจากนู้นนะเห็นไกลๆว่าเป็นคนในเนี้ยแต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะว่าแม่งเห็นแค่ลางๆว่ามีคนเข้ามาแล้วรู้ว่าใครเป็นคนเข้ามาแต่พอเข้ามาปุ๊บเขาบอกเข้ามาเอาน้ำไปกินเฉยๆใครมันจะมาเอาน้ำเข้าไปกินตอนตี 2 ตี 3แล้วบ้านก็อยู่เนี่ยไม่กินน้ำจากบ้านก็เลยงงเหมือนกันนี่อยู่ในซอยเนี่ยไม่จับกระทืบเลยผมไม่ได้ชอบใช้ความรุนแรงไงแต่แม่งก็เผาสายไฟอยู่ตลอดนะเขาเผาสายไฟแบบไปหาสายไฟมาเผาขายอยู่ตลอดอะแล้วตอนนั้นก็ไปเอาสายไฟไปขโมยสายไฟหน้าบ้านผู้ใหญ่มาก็ไปเผาผมก็ไปตามจับไปส่งตำรวจนั่นแหละแล้วก็แจ้งว่าเป็นของผมด้วยแต่เหมือนตำรวจเขาอะไรสักอย่างนึงเพราะว่าผมให้ผู้รับเหมาไฟเป็นคนไปแจ้งอะผมไม่อยากไปวุ่นวายไงแต่ไม่รู้เรื่องไปถึงไหนแล้วแต่ก็เห็นออกมาขี่รถไปมาอยู่เนี่ยแต่ก็คงไม่กล้าแล้วเพราะว่าพอหลังจากเหตุการณ์สายไฟหายเนี่ยหมดหลายแสนแล้วเนี่ยผมต้องมาติดไอ้รั้วเนี่ยรั้วไฟฟ้ากันดูดเลยแต่คนก็พอลงในเฟซคนก็เตือนว่าระวังนะพี่ผิดกฎหมายจริงๆมันไม่ผิดแล้วก็มันไม่ตายอันเนี้ยคือไอ้ที่เขาตายกันต่างจังหวัดเนี่ยคือเหมือนเอาลวดไปวนใช่ไหมแล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านเลยแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มีกล่องอีกอันนี้ก็หลายแสนนะเนี่ยคนที่ติดก็บอกว่าเคยมีคนตายแต่ว่าที่ตายเนี่ยคือตายจากมันเป็นไฟ DC มันจะถีบเราพอมันเด้งออกเสร็จเนี่ยหัวไปฟาดแล้วตายมันไม่ได้ฟาดเพราะไฟดูดอันนี้ก็เลยบอกก่อนว่าเนี่ยมาได้แต่ว่าไม่ตายเพราะไฟดูดแน่นอนบางคนก็บอกว่าเหมือนคุกเลยผมบอกว่าจะให้กูทำยังไงมึงลองมาอยู่แบบกูแล้วกันอะไรเนี่ยเผื่อเราไม่อยู่บ้านไงเสร็จปุ๊บก็เลยติดอันนี้ไป 2-3 แสนมั้งเสร็จปุ๊บก็ยังกลัวอีกก็ติดกล้องหมดเนี่ยกล้อง50 กว่าตัวมั้งกล้องอีกก็จะล้านแล้วนะกล้องกับเน็ตเนี่ยจะล้านแล้วก็ติดยาวไปยันนู่นยังติดไม่หมดนะเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่เสร็จดีไงก็ฝากบอกว่าถ้าผมอยู่รู้เรื่อง ถ้าผมไม่อยู่แล้วรู้เรื่องเลยล่าสุดนี้ก็โดนปรับปาไปเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานไอตอนที่ผู้รับเหมาเนี่ยทำไว้ไอคนแรกนะที่ทำไว้ผมมาตามแก้ทุกอย่างจนผมแม่งจะเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วปรับปาทั้งหมดทุกอาคารเนี่ยผมรื้อทิ้งหมดเลยนะแม่งใช้ไม่ได้แล้วแม่งทำยันหมดยกเว้นอาคารห้องน้ำที่ผมทำแยกให้ลูกค้า 7-8 ห้องเนี่ยตอนนั้นมันมีคนมาเสนอว่าเขาทำเฟี้ยวทำได้ขอพิสูจน์ตัวตนหน่อยเนี่ยก็พิสูจน์เลยว่าเละเทะไปหมดนั่นอันนั้นพิสูจน์ตัวตนเนี่ยอันนี้ก็โดนนะอันนี้ผมก็โดนนะทำไว้ไม่จบนี่ก็ให้พี่เขาเนี่ยคนที่เดินมาคุยเมื่อกี้เขาก็มาทำต่อมาช่วยทำนู่นทำนี่ทำจนจะเสร็จหมดอยู่แล้วแม่งเปิดน้ำในอ่างแม่งดันขึ้นพื้นก็เลยมาดูว่าโอ้โหแม่งไปต่อท่อรวมแบบนี้ไปต่อเข้าท่ออากาศท่อหายใจอะไรแบบนี้เราก็เห็นแบบโอ้โหเราจะต้องแก้ไงก็ช่วยเขาคิดว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าพี่แบบนี้แล้วพอแก้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บคิดว่าจะจบแล้วกะว่าแม่งจะเปิดให้ได้ภายในเดือนนี้เลยแหละเมื่อวานก่อนเอะใจว่าพอดีลงต้นไม้แล้วน้ำมันลดไม่ทันถัง 6,000 ลิตรแม่งไม่พอใช้อะไรวะเนี่ยคนก็มีอยู่แค่นี้ไปกินน้ำอะไรขนาดนั้นวะก่อสร้างน้ำ100,000 กว่าลิตรผสมปูนแค่ไหนวะเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ปูนแล้วนี่หว่าเลยเนี่ยก็เลยมันหายไปไหนเมื่อวานนี้เอะใจว่ามาไล่ดูมาเช็คดูโอ้น้ำแม่งซึมในระบบนี่หว่าพอน้ำแม่งซึมในระบบเสร็จปุ๊บเครียดเมื่อวานนั้นไม่เครียดได้ไงทุกอย่างจะเสร็จแล้วท่อมันอยู่ใต้พื้นถ้ามันรั่วเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องทุบหมดเลยนะเพื่อหาท่อรั่วแต่ดันไปเจอบริการหนึ่งก็คือหาจุดรั่วฟรีถ้าเจอเสียตังค์ 1,000 บาทถ้าไม่เจอฟรีเขาก็จะมีหูฟังมีเครื่องของเขาเขาแม่งมาฟังเขาบอกว่าประมาณตรงนี้แหละพี่ถ้าไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้มีอยู่ 2-3 ที่ก็เลยเจอก็เลยไม่ต้องทุบเยอะก็เลยรอดอยู่ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวทำต่อก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยสบายใจแล้วจากหลังจากเมื่อวานก็สบายใจแล้วก็น้ำก็เต็มกลับมาเต็มถังต้นไม้ก็จะไม่ตายแล้วเพราะถ้าต้นไม้ตายก็หมดไปอีกเป็นล้าน
ท้อทุกครั้งเลยแต่ว่าเจอเพื่อนในเฟซบ่อย แล้วดูข่าวบ่อย ทุกวันนี้ข่าวแม่งลงเส้นเลือดแตกเครียดจัดเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ป่ะนี่ทำไงให้ไม่เครียดดีวะมันเครียดนะถ้าเป็นผมเนี่ยเครียดมากเลยนะหาวิธีทำไงให้ไม่เครียดวะที่ช่วยชีวิตผมเลยคือ Shopee นะคือพอเวลาเราเครียดอ่ะเราจะหายเครียดด้วยการซื้อแล้วเราเป็นคนเรื่องมากเราจะซื้อทีนึงเราก็เลื่อนดูคือเวลาเราเครียดอ่ะแม่งไม่มีกระจิตใจทำงานอ่ะเราก็เลยไปเลื่อนไถดูนู่นดูนี่แทบจะเป็นลูกค้า VIP Shopee แล้วเดือนนึงก็หลายอยู่อะไรแบบนี้พยายามไม่เครียดเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกเดี๋ยวไม่ได้อยู่ใช้จริงๆมันมีหลายเหตุการณ์ที่แบบย้อนกลับไปไม่น่าทำเลยแต่ว่าพอมานั่งคิดถึงวันนี้ถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะมีอันนี้ไหมอย่างยกตัวอย่างแค่ว่าถ้าผมไม่โดดเรียนที่พ่อส่งไปเรียนผมจะได้ทำรถไหมอะไรแบบนี้มันมีเยอะมากแต่ซึ่งพอมันมาปัจจุบันมันทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยอะเอาคำอาจารย์เบียร์มาแล้วกันมันมีเหตุปัจจัยมึงอย่ามาเพ้อเจ้อเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากมึงให้ผมไม่เคยอกหักเลยนะไม่ใช่ว่าหล่อนะแต่ว่าพอดีคบแฟนคนนี้ตั้งแต่ปวชแล้วก็ยาวมาเลยมันก็เลยไม่ได้อกหักแต่จริงๆถ้าย้อนกลับไปมันก็มีอกหักแต่ว่ามันไม่ใช่อกหักอะเพราะว่ามันยังไม่ทันได้รักอะมันแบบมันอารมณ์แบบประมาณว่าแบบอยากเฉยๆอะไรแบบนี้ก็เลยไม่มีอารมณ์แบบฟิลนั้นเลยเคยเกมไหมพี่คบตั้งแต่แรกจะเป็นเกมได้ไงเนี่ยคำถามหลอกถามวะเนี่ยไม่ได้เนี่ยถามอย่างนี้เดี๋ยวสวยเดี๋ยวจะเกมก็วันนี้แหละตายแล้วมีคนเดียวเลยมีคนเดียวใช่ไม่เคยว่าแวกเลยจูเนอร์ที่เสียจริงครั้งแรกตอนไหนโอ้โหเอานี่แหละคนนี้แบบขาเกมเนี่ยจะเกมก็ตรงนี้แหละคนนี้เลยโอเคจะงานเข้าแล้วเนี่ยจะได้ปิดอู่แล้วหัวร้อนเหรอมีเคสหนึ่งที่แบบรู้สึกแบบไม่โอเคคือมันไม่ใช่คอมเมนต์นะนี่เป็นโพสต์ที่หัวร้อนก็คือเหมือนเอาไปถามว่าสมมตินะพี่ชื่อ A นะร้าน A กับร้านอ้วนจูเนอร์ผมจะทำร้านไหนดีครับอันนี้ที่ไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะเอา2ที่มาแขวนกันทำไมคือ1คือคุณไม่ให้เกียรติทั้ง2ที่เลยกับ2คือคุณไม่ให้เกียรติอีกเป็นร้อยอู่ที่แบบอีกเยอะแยะเลยอะเท่ากับว่ามึงมีธงแค่2อันนี้เหรอมันจะพาอีก100 คนเนี่ยเกลียดผมด้วยไงว่าทำไมเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกในนี้แล้วก็ไอ้อู่ที่โดนแขวนคู่กันเนี่ยเขาก็จะเกลียดผมด้วยว่ากูนี่คือคู่แข่งมึงนะมาเปรียบเทียบกันนะอะไรแบบนี้ผมเลยมองว่าเราศึกษาแต่ละอู่ให้ดีกว่าถามแค่ว่าอ้วนจูเนอร์ทำเป็นยังไงบ้างแบบนี้โอเคกว่าคือถ้าเขาจะเกลียดเราอะให้เกลียดที่แบบว่าเกลียดที่ตัวเราเลยอะไม่ใช่มาเกลียดเพราะว่าไอ้นี่เอามาแขวนอะไรแบบนี้อันนี้หัวร้อนท่านอื่นอะเดี๋ยวนี้เริ่มปงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนแรกเลยที่ทำแรงไร้ควันแต่ว่าเดี๋ยวพอพูดไปเขาจะหาว่าเฮ้ยกูทำก่อนหรือเปล่าแล้วก็ต้องไปหากันพิสูจน์กันแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนตั้งแต่อู่เก่าเลยผมทำตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วคือเขาจะโชว์เบิ้ลตัดควันท่วมกันเมื่อก่อนอ่ะดันรางใบเดียวก็เบิ้ลตัดควันท่วมอะไรแบบนี้แต่ซึ่งช่วงนั้นอ่ะไม่รู้สึกยังไงแบบเวลาเบิ้ลแล้วควันมันเยอะเกินแล้วผมไปเทสบนถนนด้วยมั้งแล้วพอไปเบิ้ลปุ๊บแล้วควันมันออกแล้วเหมือนมอไซค์ขี่ผ่านแล้วเขาปิดจมูกอ่ะเราก็เลยเริ่มเมื่อไหร่นั้นมาว่าทำไมมันต้องควันดำวะเราก็เลยค่อยๆลองจูนลดลงมันก็แรงนี่หว่าก็ไม่เห็นจะต้องมีควันเลยเราก็เลยเอาจุดนี้เป็นจุดขายเพราะว่าถ้าเราไปแรงแล้วมีควันมันก็เหมือนคนอื่นไงเราก็เลยหาจุดขายที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยมันได้ข้อดีคือไม่เดือดร้อนสังคมไม่เป็นมลพิษอะไรแบบนี้มันเป็นข้อดีที่ตามมาเพราะถ้าย้อนกลับไปช่วงนั้นน่ะยังไม่มีควบคุมอะไรขนาดนี้เลยแต่เราทำตั้งแต่สมัยนั้นแล้วให้มีลายเส้นเราหน่อยเลยแบบนี้ว่าแรงไร้ควันอะไรแบบนี้ถ้าท่วมแบบท่วมปีโดยไม่มีเหตุผลเลยผมไม่จูนเลยนะไม่เอาเลยแต่ถ้าบอกว่าเอาไปใช้ในสนามแข่งเลยแบบนี้จูนให้แต่ว่าไม่ได้ท่วมนะคือจูนให้มันไม่แห้งแต่ไม่ได้ดำปีถ้าที่ทุกคนเห็นในสนามที่มันท่วมดำปีเลยเนี่ยคือเขาเติมน้ำมันไปเยอะกันขาดเพราะเขาวิ่งแค่นั้นน่ะเขาขาดไม่ได้แต่อย่างของเราใช้งานเนี่ยเราก็จูนไปตามสเต็ปสไตล์ตามขาคันเร่งได้ว่าเหยียบแค่ไหนถึงจะมีควันที่ผมจูนอยู่ทุกวันนี้เหยียบสุดแล้วเนี่ยก็ไม่มีควันแต่ถ้าสมมติเป็นกล่องมี2โหมดอย่างเงี้ยโหมด2เนี่ยเหยียบสุดปุ๊บมีแค่แบบให้เห็นว่ารถไม่ได้ขาดน้ำมันนะแต่ว่าไม่ได้ท่วมแค่ให้รู้ว่าไม่ขาดเฉยๆอะไรแบบนี้ชื่อหนุ่มตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่ามาชื่ออ้วนตั้งแต่เล่นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เริ่มทำจานดาวเทียมแหละเพราะช่วงนั้นจะไปคุกคีกับแก๊งวินมอเตอร์ไซค์บ่อยเขาก็เรียกไอ้อ้วนอะไรแบบนี้เมื่อก่อนอ้วนเพิ่งจะพอผอมได้ปีเดียวเองมั้งเนี่ยผู้รับเหมาณตอนนี้เลยผู้รับเหมาเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ขายของแต่ว่าวางแผนไปแล้วเพราะว่าผมรู้แล้วว่าถ้าคนที่เขาโดนจะเป็นยังไงถ้าเขาไม่ได้ทัศนคติแบบบวกแบบผมนะอาจจะแบบบอกช้ำกว่านี้อาจจะคิดสั้นหรือทำอย่างอื่นได้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงได้วะอะไรแบบนี้ก็เลยวางแผนอยู่
แต่ว่าทำแน่นอนแหละแต่ว่าผมจะขยับจากกะว่าจะทำแบบน็อกดาวน์ที่มันเหนือกว่าคนอื่นก่อนหมายถึงว่าสมมติพี่บอกว่าอยากมีบ้านอยู่แบบว่าภายในไม่กี่วันเสร็จอะไรแบบนี้ผมก็ทำให้เสร็จภายในไม่กี่วันแล้วก็กำลังพัฒนาเพราะว่าเห็นเขาขายแข่งกันอยู่ว่าแบบราคาเท่านี้แต่เราจะทำให้เหนือกว่าแล้วก็เนี้ยบกว่าแล้วก็ไม่เก็บตังค์จนกว่าจะเสร็จอะไรแบบนี้มีหาจุดขายอยู่แล้วก็ทำเป็นบ้านทั้งหลังเลยเพราะว่าผู้รับเหมาที่ดีลไว้เนี่ยคือเขาทำบ้านทั้งหลังอยู่แล้ว ถ้าเกิดโดนผิดอะพี่ ถ้าทำกับผมไม่โดนแน่นอนเนี่ย ถ้าสมมติจ้างไปแล้วคนซื้อผิดอย่างเงี้ย ไม่ได้เขาต้องเอาเงินเข้าบัญชีให้ผมก่อนไงให้ผมเห็นก่อนเหมือนสามีภรรยาอย่างเงี้ยเงินอยู่กองกลางอยู่ใน ใช่ใช่เขาเอาไปใช้ไม่ได้เราก็เอามาใช้ไม่ได้สบายใจทั้งคู่อะไรแบบนี้แต่ไม่หนีผมแน่นอนแล้วผมก็ไม่หนีแน่นอนมันจะไม่มีจุดขายไงหมายถึงว่าเราจะมีคาเฟ่มาให้ลูกค้านั่งรออย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็บวกกับคิดแล้วคิดอีกว่าจะเลี้ยงอะไรดีวะแม่งเลี้ยงหมาก็เห่าเสียงดังเลี้ยงอะไรได้วะที่มันดูแลน้อยๆหน่อยเต่าแม่งไม่เห่าเว้ยเต่าแม่งเห่าไม่ได้ก็เลยแบบคิดดูทุกอย่างเลยตอนแรกไปดูลิงไว้ลิงแม่งก็มีกลิ่นตัวสรุปแล้วจบที่เต่าแต่ว่าจบที่เต่าเนี่ยตอนแรกไม่ได้กะยังไม่ได้กะเลี้ยงกะว่ารออูใหม่เสร็จก่อนแต่ดันไปซื้อให้ลูกเมื่อวันเกิดเมื่อมกราที่ผ่านมาปุ๊บแม่ตัวเมื่อไหร่มันจะโตวะเลี้ยงไม่โตสักทีมันตัวมันเล็กกันแล้วกว่ามันจะโตใช่ไหมก็เลยไปหาดูก็เลยแม่งซื้อตัวใหญ่ทุกวันนี้แม่งดูแลยากกว่าหมาแมวอีกนะมันขี้ไม่เป็นทางไงต้องมาเก็บต้องมาอะไรแบบนี้แล้วพอขี้เสร็จปุ๊บมันก็เดินทับอีกโหเละเทะเลยแต่ว่าเดี๋ยวคาเฟ่ไม่มีจุดขายด้วยเราก็เลยให้เด็กๆมาดูเต่าหน่อยอะไรแบบนี้เพาะแล้วตอนนี้เพาะแล้วเดี๋ยวเดือนเมษายนนี้น่าจะออกมา20กว่าตัวเพราะว่าได้ไข่มาแล้วแล้วเดี๋ยวพฤษภาก็น่าจะออกมาอีก20ตัวนี่จะไปไอ้คาปิบาร่าต่อแต่ราคามันตึงตอนนี้มันตัวละ100,000 กว่านะตัวเดียว100,000 กว่าก็เลยแบบว่าทั้งนั้นเลี้ยงเป็ดก่อนนี่ซื้อเป็ดมาแล้ว2ตัวแล้วก็สั่งไปอีก2ตัวมันต้องเพาะอยู่แล้วเพราะว่ามันโตมันก็ต้องไข่อยู่แล้วเป็ดคอดักต้องไปศึกษาอีกเป็ดแม่งต้องคอสั้นต้องหัวแต่พอมาเลี้ยงปุ๊บเป็ดแม่งเสียงดังชิบเป่งเลยต้องเลี้ยงตัวผู้อีกเป็ดเสียงดังเนี่ยเลี้ยงที่บ้านเนี่ยเขาจะด่ากันอยู่แล้วเนี่ยเลี้ยงที่บ้านอยู่ไงเพราะทั้งเต่าทั้งเป็ดเลี้ยงที่บ้านอยู่ต้องเตรียมไว้นี่ก็จะทำกรงเป็ดรอแล้วทำบ่อน้ำมันรอแล้วเท่ากับว่าเดี๋ยวตอนนี้มีเต่ากับเป็ดแล้วเดี๋ยวมีไอ้คาบิบาร่าอีกแล้วก็มีปลาแค่นั้นแหละกะว่าพอแค่นี้ละเดี๋ยวมันจะเยอะไปส่วนพวกงูเดี๋ยวมันมาเองไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวมันมาเองมันมากินเป็ดแรงจริงหรือเปล่าต้องถามก่อนว่าแรงจริงหรือเปล่าเขาอะเพราะว่าตั้งแต่ผมมาเจอไดโน่ไดนามิกเนี่ยผมเลยรู้ข้อมูลว่าไดโน่ที่แท้จริงมันต้องแบบนี้นี่หว่าคือพอมาได้เจอตัวนี้ปุ๊บก็ไปดูว่าโอ้โหเจ้าของไดโน่เขาเป็นแชมป์นี่หว่าเป็นแชมป์อะไรบ้างวะโอ้โหเป็นแชมป์พวกรถเซอร์กิตรถรอบรถเอนดูรานที่วิ่ง25 ชั่วโมงอย่างเงี้ยคือเป็นแชมป์ทุกอย่างเลยก็เลยถามเขาว่าพี่จูนเก่งหรืออะไรขนาดนั้นเลยเขาบอกว่าอันนั้นประสบการณ์ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือไดโน่จะเกี่ยวแล้วพี่ก็เนี่ยผมอยู่ในนี้24 ชั่วโมงก็วิ่งรันไปเลยแล้วมันก็จะเห็นแรงม้าแบบเรียลไทม์หมายความว่าปกติเราอาจจะชินชากับแบบว่าวัดแรงม้าเสร็จปุ๊บกราฟค่อยขึ้นมาแต่นี้จะขึ้นเลยว่าแบบไหนแล้วใช้คันเร่งไม่เต็มก็ขึ้นไม่จำเป็นที่ว่าจะต้อง 2,000 รอบแล้วค่อยขึ้นได้ตั้งแต่500 รอบเลยคือทุกอย่างแม่งแบบชัดเจนมากแล้วก็สามารถเซตค่าถนนได้หรือว่าจะจำลองโหลดว่าให้ลูกกิ้งหนักขึ้นเท่าไหร่เหมือนเราจำลองว่าเราขึ้นเนินแม่งทำได้หมดทุกอย่างเลยแต่ว่าต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเพราะว่าไดโน่ตัวแรกที่ซื้อเนี่ยมันล้านกว่าแต่ตัวนี้2 ล้านกว่าเพราะว่าออปชั่นมันหนักมากก็เลยเป็นไดโน่อันนี้ก็เลยมาตอบคำถามเมื่อกี้ว่าไอ้ที่บอกว่าแรงอะแรงจริงหรือเปล่าแล้วก็แรงตรงไหนถ้าอยากชัวร์ก็ลองมาวัดดูเพราะว่าผมมาวางแผนไว้ว่าผมจะจัดแข่งบนไดโน่อาจจะร่วมสนับสนุนสปอนเซอร์คือลูกค้าที่ใช้เทอร์โบเฟกมาร่วมแข่งบนยูเนอร์ผมอาจจะแจกรางวัลที่1 50,000 บาทใครแรงสุดไปเลย 50,000คำมั่นใจว่าตัวเองแรงทำมาเลยแล้วมาวัดบนไดโน่ผมลองที่ไดโน่เลยว่าแต่ละคันเท่าไหร่เพราะว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอย่างผมวัดฟอร์ดผมเนี่ยสเปคศูนย์ให้มา210แรงม้าเนี่ยวัดก็210เป๊ะบวกลบถ้าบวกลบก็นิดหน่อยเลยแล้วผมก็ท้าทุกรุ่นน่ะมาวัดได้เลยถ้าไม่ตรงเนี่ยถีบหน้าเลยถีบหน้าเจ้าของได้หยอกไม่ลองมาวัดเทียบกันเลยว่าสเปคศูนย์น่ะตรงจริงๆแล้วก็วัดรถไฟฟ้าวัดอะไรได้หมดเลยผมอยากให้สารต่อผู้รับเหมาผมมากกว่าไปผู้รับเหมาแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนนาเขาถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกแม่งบอกอยากเป็นเจ้าของอู่ ชิบหายแล้วไม่แต่เด็กก็อย่างนั้นแหละเขาก็คิดได้นี่หรอกแต่เราไม่ได้อยากให้เขาทำหรอกเพราะว่าผมก็ยังมีน้องอยู่เพราะน้องที่ทำกับผมเนี่ยคือน้องแท้ๆ2 คนเลยน้องมันต้องทำก่อนลูกผมอยู่แล้วเพราะลูกมันเพิ่งแค่5-6 ขวบใช่ไหมล่ะกว่าจะอีก10 กว่าปีจะมีรถให้ทำหรือเปล่าผมก็ทำอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าบทบาทเราก็น้อยลงเพราะอย่างปกติเมื่อก่อนเราต้องโหจับประแจเองทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเองเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วหลายๆคนชอบพูดว่าทำ
ไมไม่เห็นพี่ทำรถเองเลยลองไปดูผู้พันยังไม่มาทอดไก่เองเลยเห็นป่ะอยู่ที่ว่าเราคุมงานยังไงให้จบได้ดีกว่าผมก็ยังโชคดีที่มีน้องแท้ๆ2 คนนี่แหละก็เลยให้เหมือนเป็นหัวหน้าช่างมีช่างด้วยแล้วก็คุมงานช่างอีกทีนึงเพราะว่าพอเป็นน้องในสายเลือดเราเนี่ยเขาไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสียหายแน่นอนอยู่แล้วเขาไม่หมกงานเราอยู่แล้วนึกออกไหมตอนนี้ก็เลยกำลังผลักดันน้องอยู่ให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนผมแล้วแค่ว่าความเชื่อมั่นในตัวลูกค้าอาจจะยังดูว่าเป็นเด็กไงแต่ว่าผมก็เข้าใจว่าผมเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนผมก็เลยต้องพิสูจน์เยอะหน่อยว่าจะทำยังไงให้เขาเชื่อได้เราต้องมีเหตุผลอะไรแบบนี้ VK เปิดเอาเลยเยอะแยะมันไม่มีอันไหนในดวงใจหาวเลยผมยังไม่มีเวลาจัดการนะจริงๆแล้วเรื่องราวของแม่ผมมันเกิดจากหมอที่โรงพยาบาลคือถ้าให้ไล่ลำดับเหตุการณ์มันหลายหน่วยงานมากผมร้องเรียนไปทุกที่นะแต่ไม่มีใครอยากยุ่งเพราะว่ามันกระทบวงการแพทย์ถ้าผมพูดเนี่ยวงการแพทย์เสียหายก็เลยเขาเลยไม่รับกันแต่พอจังหวะที่มีเรื่องการนวดเนี่ยเขายังเอาไปออกหน่อยเพราะว่ามันเป็นกระแสพอดีแต่ว่าพอมาสัมภาษณ์ปุ๊บแล้วพอบอกเรื่องแพทย์ไปเยอะปุ๊บเขาก็เริ่มจะถอยกันแล้วเขาก็เลยนำเสนอไม่ค่อยครบพอนำเสนอไม่ครบปุ๊บมันก็เลยไม่มีหน่วยงานอะไรเข้ามาแต่ถ้าตามหลักจริงๆถ้าความคิดผมเลยนะเกิดจากแพทย์วินิจฉัยผิดเพราะว่าเอกสารทุกอย่างที่เขาวินิจฉัยแม่ผมมาไม่ตรงกับที่วินิจฉัยเลยมันทำให้แม่ผมเนี่ยขาดการเข้าถึงในการรักษาแต่เบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจากการดูแลสุขภาพของแม่ผมก่อนอาจจะดูแลได้ไม่ดีแต่พอเราไปหาหมอปุ๊บแพทย์วิเคราะห์ผิดว่าแม่ผมเป็นอะไรเขาไม่ได้บอกว่าแม่ผมจะเป็นแบบนี้ก็เลยปล่อยให้ใช้ชีวิตปกติแล้วปล่อยเนี่ยแม่งแค่ไม่กี่วันก็ไปแล้วมันระยะเวลามันบีบมากเขาก็นึกว่าเขาปกติเขาก็เลยไปนวดพอไปนวดปุ๊บหลังจากนวดไม่กี่วันก็เสียมันก็ทำให้เราคิดได้ว่าสรุปมันเกิดจากอะไรกันแน่วะเนี่ยแต่ถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดหลอดเลือดมีปัญหาเขาจะไม่ไปนวดอยู่แล้วก็ฝากถึงคนดูว่าไปดูพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ให้ดีว่าถ้าจะไปนวดไปอะไรดูก่อนว่าต้องไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นริ่มเลือดไม่เป็นกระดูกทับเส้นแล้วค่อยไปนวดไม่งั้นจะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นแล้วก็ฝากเรื่องประกันสุขภาพนิดนึงไปดูเงื่อนไขประกันดีๆทุกยี่ห้อเลยทั่วประเทศไทยเลยนะเขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นโรคต่างๆเขาจะไม่คุ้มครองจะไม่จ่ายถ้าเสียชีวิตจากอันนู้นอันนี้จะไม่จ่ายแต่ประกันจะบอกว่าติ๊กไปเถอะติ๊กไปเถอะทุกคนจะเจอแบบนี้หมดแต่พอเวลาตายจริงมาไอ้คนที่ติ๊กไปเลือกไม่ได้แล้วประกันก็จะมาแจงกับลูกว่าอ๋อเขาเป็นโรคแบบนี้นะเลยไม่ได้ตังค์ตรงนี้นะเนี่ยแต่ตอนที่ขายติ๊กไปเถอะนึกออกไหมไปดูเลยคุณจะเสียเงินไปฟรีๆนั่นแหละเพราะอย่างแม่ผมถ้าประกันพาไปตรวจสุขภาพหรืออะไรก่อนผมจะต้องได้10 ล้านนี่ไม่ได้เลยก็คือเหมือนคืนทุนประกันเฉยๆล้านกว่าบาทแค่นั้นเองฝากอู่ใหม่นิดนึงครับอู่ใหม่ก็จุดขายเลยก็คือไดโน่กับตัวผมนี่แหละก็คืออย่างที่บอกว่าไดโน่เนี่ยมันจะสามารถวิเคราะห์ทุกอย่างได้เพราะเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ใหม่ไว้ว่าเดี๋ยวเทอร์โบมาเนี่ยผมจะเทสทุกตัวแล้วก็จะทำใบสรุปไว้สำหรับอู่เองว่าลูกไหนเหมาะกับใครบ้างเพราะว่าไดโน่นี้มันเทสได้แม้กระทั่งว่าบูทติดช่วงเท่าไหร่ผมก็จะได้เอาไว้แนะนำลูกค้าถูกว่าเทอร์โบเฟกตัวเนี้ยเหมาะกับรถที่ขับสไตล์ประมาณนี้ไม่บรรทุกนะตัวนี้บรรทุกต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ต้องแบบนี้อะไรแบบนี้คือจุดขายจะอยู่ที่ตัวนั้นเลยแล้วก็การนำเสนอขายคือเราไม่ได้ขายแค่แบบจะเอาเงินเขาอย่างเดียวเราเอาความจริงให้เขาดูก่อนโอเคไหมโอเคก็เลือกถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องเลือกผมจะเทียบแม้กระทั่งของเดิมเลยว่าเนี่ยของเดิมได้ช่วงนี้แต่ถ้าพี่เปลี่ยนไปแต่ละตัวจะเป็นแบบนี้แล้วก็การบริการที่ดีขึ้นหมายความว่าไม่ต้องไปรอที่อื่นแล้วคือเข้ามาจอดปุ๊บเนี่ยผมก็จะเรียงคิวให้เลยตามเลขเลยรันตามเลขเลยเดินเผลอๆดูดน้ำยังไม่หมดแก้วก็เสร็จแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยทำเหมือนสวนสัตว์เล็กๆไว้ก็แค่มีแค่เต่ามีแค่คาปิบาร่ามีเป็ดอะไรพวกนี้มีที่นั่งรอมีอะไรให้กินอะไรแบบนี้แต่ว่าคนที่มาทำรถผมก็จะมีคูปองให้ไปรับฟรีบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็คิดว่าจะเปิดเดือนมีนาค่อยๆไล่โซนไปแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดไปแต่คิดว่าจะเปิดแล้วไม่อยากรอแล้วเพราะถ้ารอไปจะให้เพอร์เฟกต์ 100% ก็น่าจะอีกหลายเดือนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเปิดก่อนเลยดีกว่านั่นแหละก็เตรียมตัวครับมีนานี้เปิดแน่นอนแหละก็ฝากติดตามด้วย Facebook YouTube TikTok ก็พิมพ์ว่าอ้วนจูเนอร์ก็น่าจะขึ้นเลย Google ก็ขึ้นโอเคฮะส่วนใครที่จะมาที่นี่ก็พิมพ์ใน Google ว่าอ้วนจูเนอร์ปทุมธานีก็ขึ้นแผนที่เลยมาถึงนี่เลย